ต้องครับรีวิวรถเข็นแมวหน่อยครับนี่เป็นไงติดไฟให้ด้วยฮะไฟนี้ซื้อมา30 บาทมีล้อ4 ล้อมีที่ล็อกขาแล้วก็มีไฟหลังด้วยนะนี่อันละ30มั้งไม่แน่ใจแล้วก็มีไฟใต้ท้องรถนะฮะไปเอาของไปส่งพี่เขากันไปอันนี้เอาของไปส่งนะครับไปนู่นอยู่นู่น